วัสดีค่ะพบกับมาลอนนะคะวันนี้ก็ขอพูดอะไรสักอย่างก่อนจะรับคำท้านะคะก็จะบอกว่ามีคนถามเรื่องนี้ในเยอะมากเลยว่าจะจัดกิจกรรมเมื่อไหร่นะคะก็เราก็จะแจกอะไรก็คือถ้าจะจัดกิจกรรมนะคะน่าจะแจกเป็นขนมญี่ปุ่นไม่ก็ซากุชิแล้วก็จะจัดกิจกรรมนะคะเมื่อครบ100 ซับนะคะตอนนี้ก็44 ซับใช่ไหมล่ะก็กดซับกันด้วยหรือก็รอไปเฉยๆแต่ถ้าจะแจกซากุชิเนี่ยมาลอนจะแจกเป็นของแท้นะคะไม่นิยมของไม่แท้เดี๋ยวไม่ปลื้มแล้วก็สุดท้ายนี้ก็ต้อง ขอบคุณทุกคนนะคะที่มากดไลค์กดดูแล้วก็กด subscribe channel ของมาลอนด้วยนะคะต้องขอบคุณทั้ง44 คนแล้วก็อีกหลายร้อยคนอะที่ดูนะคะก็จะมารับคำท้าเป็น Super Squishy Tag นะคะก็คืออัดมาหลายเทคมากแล้วก็พูดมากนะคะก็ปาไป6 นาทีเลยก็เลยมาอัดใหม่มีรับคำท้านะคะมาจากช anel นี้เลยอ่านไม่ออกขอโทษด้วยค่ะก็เดี๋ยวไม่ใช่ CR ก็ให้คนสร้างนะคะมีแท็กนี้มีชื่อว่า Super Squishy Tag นะคะก็มีคำถามอยู่5 ข้อข้อที่1นะคะมีตำหนิเยอะสุดนี่เลยเยอะมากๆเลยนี่คือมันเยอะมากๆอยู่มาเกือบปีละถ้าเดือนหน้าก็1 ปีแล้วล่ะข้อที่2นะคะ slow ที่สุดในคอลเลกชันความ slow ต้องขึ้นอยู่กับไอบลูมใครเป็นคนตั้งกฎนี้ไม่รู้แต่มันเป็นความจริงมันไม่มีที่ไหนที่ไอบูมทำเราไม่สโลว์โอ้ยอยากได้อิตาเลียนเบสแต่อีก3 เดือนกว่าเขาจะมาเฮ้ยซื้อไม่ทันอ่ะชัวร์มากเลยอ่ะคนที่ซื้อ มีสิทธิ์อะไรไปมากเขาอีก ข้อที่3นะคะเล็กที่สุดในคอลเลกชันก็ต้องเป็นสเปเชียลล่าของมาลอนหรือว่าเป็นซูเปอร์มินิสตราเปาสตรีมบันมันเล็กมากเลยนะคือเล็กมากๆเลยแบบเข้าตามาลอนลองเทียบกับนิ้วหัวแม่มือคงจะรู้ว่าความเล็กมันเท่าไหร่นะคะแต่อยู่กันมานานมากเลยนะ3 นาทีแล้วเนี่ยข้อที่4นะคะใหญ่ที่สุดในคอลเลกชันนะคะนี่เลยมันก็เกือบจะเท่าพีชกับสตรอเบอรี่เลยนะแต่มันใหญ่กว่าตรงหูเนี่ยแหละอ้าว โชว์ข้างหลังทำไมแต่ตำหนิก็เริ่มขึ้นแล้วนะคือตำหนิขึ้นง่ายมากเลยอะเป็นแท็กนะคะ ก็ก็ข้อที่5นะคะเป็นชอบสุดถ้าบอกว่ารักก็คือรักทั้งหมดก็คงจะต้องรีวิวทั้งคอลเลกชันแต่ว่าถ้าบอกว่าชอบมันก็จะมีคุณสมบัติหลายๆอย่างนะคะที่ทำให้มาลอนชอบอย่างเรื่องกลิ่นแพ็กเกจขนาดหรือว่าความสโลว์สิ่งนี้อีกแล้วอะมันจะขาดสคริปต์ไม่ได้หรอนี่เลยคือสีชมพูโอรสก็ชอบกลิ่นสตรอเบอรี่มันไม่เหมือนกลิ่นสตรอเบอรี่ปกติมันเหมือนขนมแล้วก็ชอบสโลก็ไม่ได้สโลเท่าพีชอะแต่มันสโลแบบพอดีอะพอให้เราเล่นได้พอดีอะ
มันสโลว์มากไปมันก็ไม่ดีอ่ะอันก็ใหญ่กลิ่นก็โอ้โหแพ็กเกจนี่นะสุดยอดเนี่ยแพ็กเกจอันนี้มีแพ็กเกจเป็นปังปอนลิลาคุมะบิ๊กพีชแล้วก็สตรอเบอรี่รวมกันอยู่นะคะไม่ต้องแปลกใจก็คนที่มาลองจะท้าต่อนะคะก็เป็นไม่รู้จะท้าใครต่อนะคะก็จะเป็นชื่ออะไรนะไม่ใช่ชื่อคนที่หนึ่งนะคะ I love you คนที่สองคนที่กดไลค์คลิปนี้คนที่สามคนที่กดแชร์คลิปนี้คนที่สี่คนที่กดไลค์และกดแชร์คลิปนี้แล้วก็ซับช่องนี้คือทำหมดเลยก็สำหรับใครนะคะที่รับคำท้าต่อจากมาลอนก็สามารถมาเมนได้เลยนะว่ารับคำท้าแล้วนะคะแล้วก็เดี๋ยวมาลอนจะตามไปดูนะคะกดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้ทุกคนเลยนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอลากันไปก่อนแล้วบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็รับคำท้ากันด้วยนะคะนาทีเหมือนเดิม